วันนี้เดี๋ยวจะพาไปขี่รถเล่นครับจะไปที่ร้านกาแฟครับแล้วก็จะพารับลูกกลับบ้านด้วยก็จะเอาคันนี้ไปครับไฟฟ้าครับก็วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับน่าจะรวมๆแล้วน่าจะตก 10-20 กิโลประมาณนี้ครับไปกลับนะแล้วก็เดี๋ยววันไหนว่างๆครับจะทดลองวิ่งแบบชาร์จแบตเต็มๆครับกับแบต60 โวลต์แล้วก็มอเตอร์ 1,000 วัตต์เนี้ยมันวิ่งได้กี่กิโลแล้วเดี๋ยวหาวันว่างๆก่อนจะวิ่งยาวๆเลยจนหมดเลยแล้วก็จะได้ตอบลูกค้าถูกครับว่ามันวิ่งได้กี่กิโลไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดีกว่าน้องกินอะไรคะ
นี่ครับเราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับดูลูกเปล่าครับ ก็เอากล้องเอง ฟันดำปีเลยครับ กินอะไรครับน้ำกินอะไรขนมโอ้โหอร่อยเขาแหละครับก็ เดี๋ยวพากลับบ้านครับ เย็นละ5 โมงละเลยก็หัวทิ่มอ่ะไปเลยเหรอไปเลยเหรอนะไปเลยใช่ไหมร้อนนะยังร้อนอยู่เลยนะยังแดดออกอยู่เลยรับแดดเต็มๆเลยนะออกกล้องไหมรอเย็นก่อนออกกล้องรถไฟเห็นนี่แดดลุกไปแล้วปลากล้องเหมือนกันนะเนี่ยไปครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าหมวกกันน็อกแหวนกลับบ้านเอาหมวกกันน็อกขึ้นรถเลยเอาบ๊ายบายครับก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยครับแบบปลอดภัยอากาศก็จะเย็นๆหน่อยนี่ไงสนุกไหมลูกสนุกไหมคะไม่ครับก็คลิปนี้ครับถ้าชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดซับสไครต์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ทางคลิปใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรมาชมอีกก็ติดตามไว้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางแม่เนี่ยไปกล้องบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย